ลองมาดูตัวอย่างกันนะครับจงแสดงว่าฟังก์ชัน f(x) เท่ากับ1ลบ square root 1ลบ x กำลัง2นะครับเป็นฟังก์ชันที่มีความต่อเนื่องบนช่วงลบ1ถึง1นะครับผมแยกคิดก่อนนะครับแยกคิดตรงจุดที่ไม่ใช่จุดขอบกับบริเวณที่เป็นจุดขอบนะครับเพราะฉะนั้นพาร์ทแรกของผมก็จะพิจารณาช่วงเอาจุดขอบทิ้งไปก่อนนะครับก็คือเปิดลบ1ถึง1นะครับเพราะฉะนั้นผมก็ให้ a เป็นสมาชิกเป็นตัวเลขระหว่างเปิดลบ1ถึง1ผมอยากแสดงว่าฟังก์ชัน f เนี่ยมันมีความต่อเนื่องที่จุด a นะครับเพราะฉะนั้นเริ่มต้นสเต็ปแรกนะครับก็1 fa มีค่าเป็นเท่าไหร่ก็เป็น1ลบกับ square root 1ลบ a กำลัง2นั่นเองถูกไหมครับเนื่องจากว่า a ของเรามันอยู่ระหว่างลบ1ถึง1เนาะเพราะฉะนั้น1ลบ a กำลัง2อันเนี้ยยังไงก็เป็นบวกแน่ๆอยู่แล้วถูกไหมครับต่อมาข้อ2ครับลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a x เข้าใกล้ a ตอนนี้เราไม่สนใจจุด a แล้วนะเราสนใจรอบๆ a นะครับก็เนื่องจากว่า f(x) ของเราเนี่ยมันเป็นฟังก์ชันลักษณะแบบนี้แล้วก็เรารู้อยู่แล้วครับว่าถ้าเราเทคลิมิตเข้าไปเนี่ยตรงนี้เนื่องจากว่า a ของเราเนี่ยนะครับพอเราเอาไปแทนลงไปแล้วเนี่ยเรารู้ว่า1ลบ a กำลัง2เนี่ยมันไม่ติดลบเพราะฉะนั้นมันอยู่ในรูทได้นะครับเพราะฉะนั้นหมายความว่าเราสามารถที่จะเทคลิมิตทะลุเข้าไปได้เราก็จะได้ว่าลิมิตของ f(x) ซึ่ง f(x) ก็คือ1ลบกับ square root 1ลบ x กำลัง2นะครับเมื่อ x เข้าใกล้ a ก็ทำการเทคลิมิตเข้าไปทีนี้ก็ทำการคำนวณนะครับก็จะได้เป็น1ลบกับ square root 1ลบ a กำลัง2นั่นเองนะครับซึ่งข้อ3ก็จะเห็นได้ว่า fa กับลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a มันมีค่าเท่ากันถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนื่องจากว่า a ตรงนี้เป็นจุดใดๆที่อยู่ระหว่างลบ1กับ1ก็คือไม่เอาจุดขอบนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็เลยสรุปได้ว่า f ของเราเนี่ยต่อเนื่องบนช่วงเปิดลบ1ถึง1ตอนนี้เรายังได้เท่านี้นะครับสเต็ปถัดมาครับก็คิดที่จุดขอบเนาะเอาขอบทางซ้ายก่อนนะครับพิจารณาที่ x เท่ากับลบ1ที่ x เท่ากับลบ1ก็เริ่มต้นนะครับ f ลบ1มีค่าไหมก็แทนค่าลงไปนะครับก็จะได้เป็น1ลบกับลบ1กำลัง2ซึ่งก็มีค่าเป็น1ลบ0เนาะก็มีค่าเท่ากับ1นะครับต่อมาสำหรับข้อ2เนี่ยตอนนี้เราสนใจที่ลบ1ถูกไหมครับทางด้านซ้ายมือของลบ1เนี่ยถ้าเราวาดเส้นจำนวนนะครับลบ1ถึง1นะครับตอนนี้เราสนใจเฉพาะบนช่วงนี้เพราะฉะนั้นทางด้านซ้ายมือของลบ1เนี่ยมันอยู่นอกโดเมนเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถที่จะหาลิมิตทางด้านซ้ายของฟังก์ชันตัวนี้ที่ลบ1ได้นะครับเราก็จะมาดูลิมิตเฉพาะลิมิตทางขวามือของลบ1เท่านั้นนะครับงั้นผมก็หาลิมิตของฟังก์ชัน f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ลบ1ทางด้านขวาก็ทำในลักษณะเดียวกันนะครับก็ผมก็ทำการกระจายลิมิตเข้าไปนะก็จะได้กลายเป็นลิมิตของ1ลบ square root 1ลบ x กำลัง2นะครับเมื่อ x เข้าใกล้ลบ1ทางด้านขวาซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้ก็เป็นฟังก์ชันที่เหมือนกับว่าเราสามารถทำการแทนค่าลงไปได้เลยนะครับก็จะได้กลายเป็น1ลบกับ0ซึ่งก็มีค่าเท่ากับ1เพราะฉะนั้นข้อ3อันนี้เราก็เลยได้ว่า f ลบ1เท่ากับลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ลบ1ทางด้านขวาเพราะฉะนั้น f ต่อเนื่องทางขวาที่ x เท่ากับลบ1นั่นเองนะครับเนาะต่อมาทำเหมือนเดิมนะครับก็พิจารณาที่ x เท่ากับ1นะครับก็ขออนุญาต copy พิจารณาที่ x เท่ากับ1ครับเพราะฉะนั้นค่าของ f1 นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ1เหมือนเดิมแล้วก็เรื่องของลิมิตเนี่ยที่ x เท่ากับ1มันไม่มีลิมิตทางขวาถูกไหมครับเพราะว่าทางด้านขวาเนี่ยมันอยู่นอกโดเมนมันจะมีแค่ลิมิตทางด้านซ้ายเพราะฉะนั้นเราก็พิจารณาเฉพาะลิมิตทางด้านซ้ายมือนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เปลี่ยนเครื่องหมายตรงนี้นิดนึงนะครับเป็น x เข้าใกล้1ทางด้านลบนั่นเองนะครับ
ซึ่งลิมิตทางด้านซ้ายก็มีค่าเท่ากับ1เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นกับค่าของลิมิตนะครับเท่ากันดังนั้นมันก็เลยต่อเนื่องทางซ้ายที่ x เท่ากับ1นะครับหรือตอนนี้เราก็ได้แล้วว่ามันต่อเนื่องบนช่วงนี้-1 ถึง 1แล้วมันก็ต่อเนื่องที่-1และมันก็ต่อเนื่องที่1แม้ว่ามันจะต่อเนื่องทางซ้ายกับทางขวานะครับเพราะฉะนั้นสรุปรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยมันต่อเนื่องหมดเลยเพราะฉะนั้น f ต่อเนื่องบนช่วงมี-1 ถึง 1ยูเนียนกับ-1แล้วก็ยูเนียนกับ1ถูกไหมครับซึ่งก็คือปิด-1 ถึง 1นั่นเองนะครับต่อมานะครับจงแสดงว่าฟังก์ชัน g(x) ไม่ต่อเนื่องบนช่วง-1 ถึง 1การที่จะบอกว่าฟังก์ชันอันนี้ไม่ต่อเนื่องบนช่วง-1 ถึง 1นะครับเรามาคิดตามนิยามเลยนะครับนิยามบอกว่าฟังก์ชันที่ต่อเนื่องบนช่วงเนี่ยจะต้องต่อเนื่องทุกจุดในช่วงนั้นเพราะฉะนั้นในทางตรงกันข้ามถ้าเราใส่นิเศษเข้าไปเราก็จะได้ว่าถ้ามีบางจุดในช่วงนั้นที่ไม่ต่อเนื่องเราจะเรียกฟังก์ชันนั้นว่าเป็นฟังก์ชันที่ไม่ต่อเนื่องถูกไหมครับเพราะฉะนั้นสำหรับโจทย์ข้อนี้เนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก็คือว่าเราต้องพยายามมองหาให้ได้ครับว่าฟังก์ชันตัวนี้มันมีจุดไหนในช่วงนี้ที่ทำให้ฟังก์ชันนี้ไม่ต่อเนื่องนะครับก็ถ้าเราลองดูอันนี้เป็นฟังก์ชันเศษส่วนนะครับก็มีจุดไหนที่มันไม่นิยามไหมก็ที่ x เท่ากับ1ถูกไหมครับแล้วก็มาดูกันครับว่าที่ x เท่ากับ1อยู่ในนี้ไหมปรากฏมันอยู่ที่จุดขอบพอดีนะครับเพราะฉะนั้นเจอแล้วก็เขียนอธิบายไปครับฟังก์ชัน g(x) ไม่นิยามที่ x เท่ากับ1นะครับเพราะฉะนั้นฟังก์ชัน g ไม่ต่อเนื่องที่ x เท่ากับ1แล้วก็1มันเป็นสมาชิกในช่วงนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็เขียนบอกได้เลยครับบอกว่า g ก็เลยไม่ต่อเนื่องบนช่วงปิด-1 ถึง 1นะครับเท่านี้เลยสั้นๆสำหรับฟังก์ชันที่ไม่ต่อเนื่องนะครับก็คือหาสักจุดหนึ่งที่มันไม่ต่อเนื่องแล้วก็แสดงว่ามันไม่ต่อเนื่องเพราะอะไรเท่านั้นเองนะครับ